ไข่จ้าไข่บานห้องแพงบ่พี่น้องนี่แพงไงแบบนี้16 98จ้าไข่แพงเป็นอันไข่เลี้ยงเบอร์ยังเบอร์800 กรัม11.98 อัน700 กรัม11.48ไข่เรื่องแพงเขาเป็นจังไหนเนาะพี่น้องของคือแพงเกิดจากเบอร์ราคาไข่แต่น่าเป็นตะกอนของคือค่าช่วงอันนี้กับอาหารเลี้ยงเลยโชคดีที่ย่ากินมาเป็นอาจารย์สิชมตลาดนะคะเดี๋ยวก็จะไปเห็ดเกิดเปลือกแก้มกดดอกแผนกซีฟู้ดเนี่ยขึ้นเข้มเหนียวชิ้นละ19 บาท18 9 บาทมาจ้ะมาแซลมอน44.98คูณกว่าสกินนี่ยังมีเราจ้ะนี่เราจะกินอะไรดีหอยกุ้งแต่กุ้งปลาหมึกปลาซิ่วใหญ่ต้องอยู่ตลาด17 บาทที่นี่อยู่15 บาทขาดของมาเท่าจะเป็นอันนี้แซลมอนตัวหน่อยนู่น19.98วันนี้นู่นละ10 เหรียญจ้ะของแพงจ้ะให้จ่ายอย่างประหยัดโอเคค่ะสวัสดีนะคะ